สวัสดีค่ะคุณผู้ชมร้อยตะวันพันดาวนำคุณผู้ชมมายังจังหวัดพังงากันอีกครั้งนะคะคลิปนี้เรามาสัมผัสกับบรรยากาศเขียวชอุ่มน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวคนค่ะเรามาที่บ้านปากวีบตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาเพื่อมาสัมผัสกับอากาศแบบเย็นสบายฟังเสียงน้ำตกกับน้ำตกสายรุ้งกันค่ะเราเดินทางจากอำเภอตะกัวป่าใช้ทางหลวงหมายเลข 4หรือถนนเพชรเกษมมาทางอำเภอท้ายเหมืองประมาณหลักกิโลเมตรที่70ถึง71จะมีป้ายบอกทางเข้าน้ำตกเลี้ยวซ้ายเข้าไปตามทางลูกรังประมาณ800เมตรแล้วเลี้ยวขวาตามทางรพชเข้าไปอีก1กิโลเมตรก็จะถึงปากทางเข้าน้ำตกที่นี่เราต้องจอดรถนะคะแล้วเดินเข้าไปอีกประมาณ30เมตรค่ะน้ำตกสายรุ้งเป็นน้ำตกเล็กๆเดิมชื่อว่าน้ำตกปากวีบไหลมาจากเทือกเขาที่อุดมสมบูรณ์สูงประมาณ60เมตรไหลลงมาจากหน้าผาหินกว้างประมาณ20เมตรในฤดูฝนค่ะก็จะมีน้ำเต็มหน้าผาแม้ว่าหน้าแล้งจะมีน้ำน้อยแต่ก็สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะสามารถเล่นน้ำได้บริเวณแอ่งน้ำด้านล่างแต่น้ำก็ลึกพอสมควรนะคะจำเป็นที่ต้องเล่นน้ำอย่างระมัดระวังค่ะ มีทางเดินขึ้นไปด้านบนของน้ำตกบริเวณรอบๆน้ำตกก็จะมีต้นไม้ใหญ่หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นต้นตะเคียนหรือแม้แต่เฟิร์นหวายบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นทีเดียวละค่ะสามารถขึ้นไปชมน้ำตกจากด้านบนได้ด้วยอีกนะคะทริปที่เรานำชมก็มีคนมาเที่ยวพอสมควรไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่เองหรือว่าชาวต่างชาติซึ่งชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวหาดเขาหลักแล้วก็เลยแวะมาอาบน้ำที่น้ำตกสายลุงแห่งนี้แหละค่ะซึ่งก็ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับน้ำตกแห่งนี้ หากคุณมีโอกาสลองชวนเพื่อนๆมาเล่นน้ำกันที่น้ำตกสายรุ้งนะคะไม่ว่าจะดับร้อนหรือเพิ่มความเย็นฉ่ำให้ร่างกายเพิ่มความกระปี้กระเป๋ากับวันหยุดสบายๆก็แวะกันมาได้เลยนะคะสไตล์เงียบสงบเป็นส่วนตัวที่น้ำตกสายรุ้งกันเลยค่ะ